assembly โอเคเลือก bound เลือกที่ฐานล่างของตัวรถมา1ชิ้น insert bound เรียกตัวบนของตัวรถมา1ชิ้นกด insert bound เรียกตัวน็อตยาวมา2ชิ้นเลือกเมชเลือกพื้นผิวตรงที่จะทำให้เชื่อมกันและเลือกพื้นที่ที่จะทำให้ติดกันติ๊กถูกปรับมุมมองเป็นไอโซเมตริกเลือกพื้นผิวตรงตัวน็อตและรูติ๊กถูกเลือกพื้นผิวที่จะทำให้ตัวน็อตติดกับตัวล่างของรถทำอย่างนี้ทั้ง2ชิ้นปรับมุมมองเป็นไอโซเมตริกinsert bound เรียกตัวหน้ากากรถออกมา1ชิ้นเมชเลือกที่ตัวน็อตยาวกับพื้นที่ที่จะทำให้ติดกันติ๊กถูกเลือกพื้นผิวที่จะทำให้ตัวรถตัวหน้ากากรถติดกับตัวของรถปรับมุมมองเป็นไอโซเมตริก insert bound เรียกกระบะเรียกฐานรองกระบะมา1ชิ้นเมชพื้นที่ที่จะเสียบตัวน็อตยาวเข้ากับตัวฐานกระบะเลือกพื้นผิวที่จะทำให้งาน2ชิ้นอยู่ติดกันติ๊กถูกปรับมุมมองเป็นไอโซเมตริกinsert bound เรียกตัวกระบะออกมา1ชิ้นเมชให้พื้นตรงรูเชื่อมต่อกันติ๊กถูกปรับมุมมอง
insert bar เรียกน็อตสั้นมา2 ชิ้น เมตรตัวน็อตสั้นเข้ากับพื้นที่เลือกพื้นผิวที่จะทำให้งาน2 ชิ้นติดกันทำอย่างนี้ทั้ง2 ด้านปรับมุมมองเป็นไอโซเมตริก insert bar เรียกแม็กออกมา4 ชิ้น จากนั้นเรียกยางออกมาอีก4 ชิ้น insert bar เรียกล้อน็อตออกมาอีก4 ชิ้น จากนั้นเราจะประกอบแม็กยางและน็อตล้อเข้าด้วยกัน เมตรเลือกพื้นที่ยางกับแม็กติ๊กถูกและเลือกพื้นผิวที่จะทำให้งาน2 ชิ้นติดกันเลือกที่ตัวของน็อตและพื้นที่จากนั้นเลือกพื้นผิวที่จะทำให้งาน2 ชิ้นอยู่ติดกันทำอย่างนี้เรื่อยๆจนครบทั้ง4 ล้อ
ปรับมุมมองจากนั้นเราจะเอาตัวล้อเข้ามาต่อกับตัวฐานข้างล่างของรถเลือกพื้นที่จะทำให้งานทั้งสองชิ้นติดกันทำอย่างนี้จนครบทั้ง4 ล้อปรับมุมมองเป็นไอโซเมตริกเราจะได้ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์ออกมาเซฟแอ